ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็ยังอยู่กับเมนูน้ำกระชายอยู่นะคะหวานแล้วก็มีความเข้มของกาแฟอันนี้ไม่ได้รู้สึกถึงความกระชายเลยนะอร่อยอันนี้อร่อยมากจริงสวัสดีค่ะเนลเรนทัลคอฟฟี่นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็ยังอยู่กับเมนูน้ำกระชายอยู่นะคะเพราะว่าจากที่รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ากระชายเนี่ยมีคุณสมบัติที่ช่วยดูแลรักษาร่างกายของเราเนี่ยหลายๆทางเลยทั้งปรับฮอร์โมนทั้งช่วยเรื่องของผมงอกทั้งช่วยเรื่องของไตทั้งที่สำคัญตอนนี้ก็คือช่วยในเรื่องของเสริมภูมิให้เรานะคะในการป้องกันโควิดค่ะซึ่งจริงๆไม่ใช่หมายความว่าเราดื่มแล้วเราจะไม่เป็นนะคะคือเขาช่วยเสริมค่ะอย่างน้อยถ้าหากว่าเราติดก็อาจจะเบาบางลงอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้ค่ะวันนี้เน่ก็คือจะมาแชร์วิธีการทำน้ำกระชายอีกวิธีหนึ่งค่ะเพราะว่าที่บ้านเน่ก็คือมีตัวเครื่องสกัดเย็นนะคะเราจะมาทำน้ำกระชายสกัดเย็นกันค่ะพอเราทำน้ำกระชายสกัดเย็นเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเน่ก็จะเอาไปทำเป็นเมนูต่างๆมากมายเลยค่ะเดี๋ยวเรามาตามดูกันนะคะว่าวันนี้เน่จะพาน้ำกระชายเนี่ยไปทำเมนูอะไรบ้างค่ะสาเหตุที่เน่ใช้เป็นเครื่องสกัดเย็นวันนี้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือ1ก็คือเนี่ยทำน้ำผลไม้คั้นแยกกากดื่มทุกวันอยู่แล้ว2ก็คือเวลาที่เราใช้เครื่องสกัดเย็นนะคะมันจะให้คุณประโยชน์ของผลไม้หรือของผักหรือของอะไรที่เรามาสกัดเนี่ยมากกว่าวิธีการที่เราไปปั่นหรือว่าเป็นใช้อีกเครื่องคั้นแยกกากอีกแบบหนึ่งที่เร็วๆนะคะเพราะว่าพอเป็นเครื่องสกัดเย็นเนี่ยมันจะช่วยคงความรักษาเอนไซม์ของตัวผักผลไม้ที่เราใช้อะค่ะให้ดียิ่งขึ้นนะคะคือไม่ทำลายเอนไซม์ว่างั้นทีนี้เนี่ยก็เลยจะทำเก็บเอาไว้ต้องบอกว่าจริงๆอันเนี้ยคลิปวันนี้คือจะทำเก็บเอาไว้ทานเองก็เลยมาแชร์ให้ด้วยค่ะว่าถ้าเราทำสำหรับบ้านไหนที่หากว่ามีเครื่องสกัดเย็นแบบนี้นะคะก็ลอง follow ได้เลยค่ะเราสามารถเอาไปทำเป็นสูตรต่างๆได้จะได้ไม่เบื่อกันนะคะว่าแบบอุ๊ยทานแต่กระชายน้ำผึ้งมะนาวกระชายน้ำผึ้งมะนาวแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นก่อนเลยค่ะกระชายนะคะเน่ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเมื่อเช้าเนี้ยค่ะเน่ก็ล้าง2 รอบค่ะเสร็จแล้วเวลาล้างต้องถูแบบนี้คือต้องล้างแบบเรียกว่าต้นต่อต้นเลยนะคะเรียกว่าแบบคือถูทุกต้นเลยค่ะผ่านมือมาหมดแล้วเสร็จแล้วค่ะเราก็จะไปแช่เกลือนะคะประมาณ10 นาทีค่ะพอเราแช่เกลือเสร็จแล้วเนี่ยก็ล้างอีกรอบนึงค่ะเพราะว่านี้คือต้องบอกนะคะว่าพอเราทานเองอะค่ะทุกอย่างก็คือเรียกว่าต้องสะอาดสุดๆนะคะแต่จริงๆแล้วถึงเราทำขายเราก็ควรจะให้สะอาดแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะเน่ก็เลยมาแชร์ว่าเน่ล้างยังไงบ้างนะคะทีนี้พอเราล้างจากน้ำเกลือเสร็จแล้วค่ะเน่ก็จะมาหั่นนะคะหั่นเป็นข้อๆป้องๆอย่างเงี้ยค่ะประมาณสัก1 นิ้วแบบเนี้ยนะคะอันนี้ต้องบอกว่ากระชายเยอะมากเลยค่ะไม่ได้ชั่งกิโลนะคะว่าเท่าไหร่แต่ว่าคือที่แม่ส่งมาให้อะค่ะก็ใช้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นน้ำเก็บเอาไว้ทำเป็นหัวกระชายเก็บเอาไว้เลยเนี่ยก็เลยมาหั่นเป็นข้อประมาณ1 นิ้วอย่างเงี้ยค่ะที่ต้องหั่นเพราะอะไรคะเพราะว่าคือตัวใยของเขาอะค่ะมันเหนียวแล้วก็มันยาวถ้าเราใส่ไปทั้งแบบดุ้นยาวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะไปแบบพันเฟืองตรงนี้นะคะเพราะนั้นคือเราก็ช่วยเขาหน่อยค่ะก็ไม่ต้องหั่นละเอียดมากเหมือนกับเครื่องปั่นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องสกัดเย็นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะบีบน้ำออกมาให้เราเองค่ะทีนี้ค่ะนี่ก็ประกอบเครื่องเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่ะเริ่มต้นนะคะโดยปกติเวลาที่เน่ค่ะจะใช้เครื่องเนี่ยเน่ก็จะล้างอีกรอบนึงคือจริงๆเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราก็คือล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะน้ำต้มค่ะอีกรอบนึงอันนี้ค่ะก็คือเป็นน้ำที่เดือดแล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นลงด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเดือดแล้วใส่ไปเลยนะคะให้เขาเย็นลงด้วยค่ะแต่อย่างน้อยอะค่ะเหมือนเราเอาน้ำอุ่นนะคะไปทำความสะอาดบางทีพวกคราบอะไรต่ออะไรเงี้ยนะคะอีกรอบหนึ่งค่ะโอเคหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะมาจัดการค่ะใส่กระชายเนี่ยนะคะที่เราหั่นแล้วก็ทำความสะอาดเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะใส่ลงไปเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นคั้นกระชายกันเลยนะคะสกัดเย็นกันค่ะทีนี้เราก็จะเห็นว่าน้ำกระชายที่เราได้มาเนี่ยเขาก็จะมีฟองนะคะให้เราอะค่ะตักฟองออกให้หมดนะคะ
เพราะว่าฟองพวกนี้ค่ะเขาเป็นฟองที่จะทำให้น้ำกระชายของเราขมเพราะฉะนั้นตักฟองออกให้หมดนะคะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้น้ำกระชายที่เป็นน้ำกระชาย 100% มาเรียบร้อยแล้วค่ะก็อย่าลืมนะคะเวลาที่เราได้มาแล้วเนี่ยค่ะฟองนะคะตักออกให้หมดนะไม่ให้มีฟองเหลือเพราะว่าฟองของเขาเนี่ยจะทำให้เรามีรสชาติที่ขมนะคะทีนี้พอเวลาที่เน่ได้น้ำกระชายมาแบบนี้แล้วค่ะเน่ก็จะมาทำกระบวนการนะคะหนึ่งก็คือเวลาที่เราทำเยอะๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเน่ค่ะจะเอามาใส่บล็อกเอาไว้แบบนี้ค่ะนี่ก็จะมาเทใส่บล็อกไว้เลยนะคะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะแช่แข็งไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวพอเขาแช่แข็งมาเป็นน้ำแข็งก้อนกระชายอย่างเงี้ยพอวันต่อไปอะค่ะเราก็สามารถที่จะแบบเอามาทีละก้อน2ก้อนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เอามาให้เขาละลายน้ำหรือเทน้ำร้อนใส่อะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปทำสูตรของเราได้เดี๋ยวนี้ทำเก็บไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวทำเก็บไว้ก่อนจะได้เอาไว้ทานได้หลายๆวันจะได้ไม่เสียนะคะเพราะว่าอันนี้ได้กระชายมาแบบเยอะมากๆนะคะแม่ส่งมาให้เยอะมากๆถ้าเราเห็นฟองๆก็ตักออกนะคะไม่เอาฟองค่ะพอเราฟองออกหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเน่ก็จะเอาไปแช่ช่องฟรีซค่ะไปแช่แข็งเลยแล้วเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยเราก็ค่อยเอามาเด็ดมาทีละก้อนละก้อนอย่างนี้นะคะทีนี้น้ำกระชายที่เหลือค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูกันนะคะว่าเราจะเอามาทำเมนูแต่ละเมนูเนี่ยทำยังไงบ้างค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะไปแช่ช่องฟรีซนะคะแช่ช่องฟรีซก่อนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเอาเป็นน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวก่อนนะคะที่เราเนี่ยจะใช้มาจากตัวกระชาย 100% แบบนี้ค่ะสกัดเย็นด้วยซึ่งทำให้เอนไซม์ของเขาไม่ถูกทำลายนะคะทีนี้เน่ก็เลยว่าเดี๋ยวเรามาทำเป็นกระชายน้ำผึ้งมะนาวกันก่อนค่ะเน่ใช้น้ำกระชายนะคะที่1ออนครึ่งค่ะอันนี้เป็น 100% นะคะใส่มาเลยอันนี้1ออนครึ่งเสร็จแล้วค่ะน้ำผึ้งหวานมากหวานน้อยเอาที่เราชอบเลยนะคะเนี่ยใส่น้ำผึ้งค่ะมาที่20 ml แล้วก็น้ำมะนาวนะคะอันนี้เป็นน้ำมะนาวคั้นสดนะคะน้ำมะนาวค่ะเนี่ยจะใส่มาที่15ค่ะ15 ml นะคะก็อันนี้ก็เรียกว่าใครชอบหวานมากหวานน้อยเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ปรับสูตรกันเอาได้เลยนะคะเสร็จแล้วแค่นี้ค่ะคนให้เข้ากันพอเราคนเข้ากันแล้วนะคะเราก็มาเติมน้ำใช้น้ำต้มสุกนะคะก็เนี่ยก็มาเติมน้ำเลยค่ะอันนี้นะคะเนี่ยก็เติมน้ำมานะคะจริงๆแล้วเนี่ยคือเราจะเติมน้ำมาเพื่อที่ว่าให้เขาละลายง่ายขึ้นนะคะแล้วเราก็มาเทใส่นะคะเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำอุ่นค่ะน้ำต้มสุกนะคะให้เต็มขวดเท่านั้นเองแค่นี้เองเนี่ยค่ะซึ่งจริงๆต้องบอกว่าความเข้มข้นของแต่ละคนนะคะลองหาสูตรความเข้มข้นของเต็งได้เลยนะคะทำอีกขวดนึงให้ดูอีกขวดนึงน้ำกระชายค่ะ45 ml 1ออนครึ่งนั่นแหละใส่ไปน้ำผึ้งค่ะ20 ml เราหวานนิดนึงนะคะนี่ก็ใส่มาแล้วก็น้ำมะนาว15 ml เนี่ยค่ะคือบางคนอยากจะมาเผื่อว่านะคะเราอาจจะอยากที่จะทำเป็นแบบร้านเราอยากจะขายเป็นเมนูน้ำกระชายที่เราจะทำมาเป็นส่วนผสมต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็ทำได้เลยแบบนี้เลยนะคะเราก็คืออาจจะทำเป็นตัวน้ำกระชายเอาไว้ค่ะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะได้เป็นมิกซ์ทำเมนูนู้นนี้นั้นได้นะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเนี่ยทำให้หลายเมนูเลยค่ะสำหรับเมนูน้ำกระชายตัวนี้นะคะอันนี้เราใส่น้ำไปแค่นี้ค่ะเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาได้นะคะปิดฝาเอาเก็บไว้ทานค่ะแช่ตู้เย็นไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะแต่ว่าที่เนสทำใส่เป็นในช่องฟรีซไว้เนี่ยมันจะทำให้เราเอาเก็บไว้ได้นานมากๆค่ะเพราะว่าไหนๆทำทั้งทีนะคะก็ทำทีหนึ่งแล้วก็เอาเก็บไว้เลยเดี๋ยวเรามาลองชิมดีกว่านะคะว่าพอเป็นสูตรที่เราทำเป็นน้ำแบบอย่างเงี้ยเราได้รสชาติเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะมาชิมให้ดูค่ะลองเทดูก่อนนะส่วนนี้กำลังดีคือต้องบอกว่ากระชายที่เราใส่ค่ะคือเข้มข้นแล้วหอมนะคะถ้าสังเกตนะอันนี้สังเกตเองนะคะว่าพอเราใช้เครื่องสกัดเย็นนะคะมันกลายเป็นว่าความกระชายเนี้ยจะค่อนข้างที่จะได้ความหอม
มากกว่าที่เน่ทำเมื่อวานนะคะที่ใช้วิธีปั่นนะคะอันนี้จะได้เหมือนแบบความรสชาติของกระชายค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเฟลเวอร์ของมันนะคะติดปากติดจมูกเยอะกว่าแต่ไม่ได้เป็นแบบในเชิงแย่นะอร่อยดื่มง่ายหอมมากกว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทำเมนูอื่นกันดีกว่านะคะเมนูต่อไปนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะมาพาทำเป็นเมนูอเมริกาโน่กระชายน้ำผึ้งค่ะสำหรับอเมริกาโน่กระชายน้ำผึ้งนะคะก็เราก็จะมีน้ำกระชายที่เน่ทำเป็นน้ำกระชาย 100% เอาไว้แบบนี้ค่ะแล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะแล้วก็มีกาแฟค่ะเน่ก็ไปทำกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เน่ใช้เป็นกาแฟ2ช็อตนะคะแล้วก็ดึงน้ำกาแฟมา2ออนค่ะวันนี้ค่ะสมมุติว่าเน่ก็คือจะมาทำเป็นเมนูเรียกว่าเป็นเมนูกระชายที่เราจะมาใส่ในร้านกาแฟได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาทำใส่แก้วกาแฟจริงๆเลยค่ะเน่ก็จะใส่กระชายนะคะกระชาย 100% ของเราเนี่ยแหละเอาฟองออกหมดแล้วนะคะใส่กระชายลงมาที่1ออนครึ่งค่ะใส่ลงมาเลย1ออนครึ่งเราจะมาทำให้กระชายเนี่ยเป็นเมนูที่ดื่มง่ายๆนะคะเขาบอกว่ามันรักษาสุขภาพเพราะฉะนั้นค่ะเราก็มาแปลงร่างเขาให้น่าทานกันค่ะพอใส่กระชายแล้วนะคะเราก็มาเพิ่มความหวานค่ะด้วยน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งนะคะเนี่ยก็จะใส่มาที่1ออนค่ะเพราะนั้นก็คือถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะเพิ่มหวานมากหวานน้อยก็เพิ่มลดเอาได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครไม่อยากทานน้ำผึ้งอะค่ะใส่เป็นย่าหวานหรือว่าเป็นน้ำตาลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ใส่มาที่1ออนค่ะหรือว่า30 ml นะคะแล้วเนี่ยก็เทผสมลงมาเลยค่ะพอเราเทเรียบร้อยแล้วค่ะคนให้เข้ากันนะคะให้น้ำผึ้งกับกระชายของเราเนี่ยเข้ากันค่ะเสร็จแล้วนะคะเน่จะเติมน้ำเปล่าค่ะที่2ออนนะคะน้ำเปล่าใส่มาเลย2ออนนี่นะคะ2ออนคนให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะกลิ่นกระชายหอมชื่นใจแล้วเราก็เติมน้ำแข็งนะคะแล้วเราก็กาแฟ2ออนของเราเนี่ยค่ะท็อปหน้าไปเลยค่ะเห็นไหมคะเท่านี้เองเราก็จะได้มาเป็นเมนูอเมริกาโน่กระชายน้ำผึ้งเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะอเมริกาโน่กระชายน้ำผึ้งเรียบร้อยแล้วเมนูต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นชากระชายกันบ้างนะคะเดี๋ยวเน่ทำน้ำชาก่อนค่ะอันนี้ก็เตรียมเฟรนช์เพรสมาค่ะเราจะทำน้ำชาเน่ก็จะทำน้ำชามาก่อนนะคะวิธีการทำน้ำชาค่ะเราจะใส่ตัวชานะคะ1ช้อนต่อน้ำ5ออนค่ะเพราะฉะนั้นคือเน่ก็จะใส่มาสัก2ช้อนแล้วกันค่ะทำนิดหน่อยพอเดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะคะทีนี้ถ้าใครใช้ชายี่ห้ออะไรก็ลองดูนะคะปรับความเข้มมากเข้มน้อยของน้ำชาของเราได้ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเน่จะใส่น้ำร้อนนะคะอันนี้เราใช้ชา2ช้อนน้ำร้อนเราก็เลยต้องใช้เป็นที่10ออนค่ะไปเอาน้ำร้อนก่อนน้ำร้อน10ออนนะคะใส่ลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วเอาช้อนคนให้ชากับน้ำเนี่ยเขาเข้ากันดีก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวชานอนก้นค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จัดการปิดฟิลเตอร์ให้ตัวฟิลเตอร์เขาเนี่ยมีความกดชาจมน้ำลงนิดหน่อยพออย่างนี้นะคะแช่ชาไว้2นาทีค่ะ2นาทีกดแช่ไว้2นาทีนะคะในระหว่างที่เราแช่น้ำชาค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะมาเตรียมส่วนผสมนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นเมนูชากระชายน้ำผึ้งมะนาวนะคะเดี๋ยวนี้มาเตรียมในส่วนของกระชายน้ำผึ้งมะนาวก่อนค่ะจะได้มีความแบบดื่มชาแล้วสดชื่นนะคะเหมือนเดิมค่ะกระชายนะคะ 100% หัวกระชายที่เราทำเอาไว้เนี่ยพอเราทำเอาไว้แล้วเนี่ยค่ะทีนี้เราทำเมนูต่างๆได้เลยนะคะ1ออนครึ่งค่ะเสร็จแล้วน้ำผึ้งค่ะนี่จะใส่น้ำผึ้งนะคะมาที่1ออนค่ะให้หวานนิดนึงจะได้แบบดื่มง่ายนะคะแต่จริงๆเขาก็ดื่มไม่ยากนะแล้วก็น้ำมะนาวค่ะน้ำมะนาวนี้เป็นน้ำมะนาวคั้นสดนะคะเน่ใส่มะนาวมาแค่ครึ่งออนพอค่ะเราไม่อยากให้เปรี้ยวแบบโดดมากนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเน่ก็จะใส่น้ำเปล่านะคะมาที่1ออนค่ะใส่น้ำเปล่า1ออนผสมนิดนึงเขาจะได้ไม่ดูข้นเกินไปนะคะคนให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วน้ำชาเราได้พอดีเลยนะคะ2นาทีนะคะกดเลยค่ะปิดนาฬิกาก่อนพอเรากดแล้วเนี่ยเราก็เทน้ำชาเนี่ยเอาไว้ได้เลยนะคะไม่แช่ชาทิ้งเอาไว้นะคะน้ำชานี้เราสามารถทำโมเก็บเอาไว้ได้นะคะนี่ก็ได้น้ำชามาแล้วค่ะเราก็มาคนตัวกระชายของเราเนี่ยค่ะกระชายน้ำผึ้งมะนาวของเราเนี่ยค่ะ
ให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะเนี่ยก็มาใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะน้ำชาเดี๋ยวนี้จะเทน้ำชานะคะมาที่3 ออนค่ะใส่เลยนะคะนี่น่ากินไหมล่ะเราก็ได้มาเป็นชากระชายน้ำผึ้งมะนาวนะคะเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเราสามารถสร้างสรรค์เมนูให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยดื่มง่ายเราได้สุขภาพด้วยนะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาทำอีกเมนูหนึ่งซึ่งต้องอร่อยมากๆแน่ๆค่ะเดี๋ยวเน่จะมาทำเป็นกระชายน้ำผึ้งมะนาวโซดามาทำกันเหมือนเดิมค่ะน้ำกระชายนะคะใส่มาที่1 ออนครึ่งค่ะคือเน่มีความรู้สึกว่าพอเป็น 100% แบบนี้เราใส่ประมาณ1 ออนครึ่งนี่กำลังดื่มแบบสบายๆนะคะดื่มได้ค่ะไม่จัดเกินไปเสร็จแล้วน้ำผึ้งนะคะเน่จะใส่น้ำผึ้งมาที่1 ออนค่ะให้เขาหวานหน่อยนะแต่ว่าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็เพิ่มรสได้นะคะหรือไม่อยากได้แคลอรี่จากน้ำผึ้งก็เปลี่ยนเป็นย่าหวานหรือจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลอะไรอย่างอื่นก็ได้นะคะได้หมดเลยเสร็จแล้วค่ะเนี่ยก็จะใส่ตัวมะนาวนะคะน้ำมะนาวใส่มาที่ครึ่งออนค่ะครึ่งออนนี่นะคะใส่ไปเลยเสร็จแล้วเราคนให้เข้ากันนะคะพอเราคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาเปิดโซดาใส่เลยค่ะใส่โซดาลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อที่ว่าไปช่วยทำให้เขาแบบว่าจางลงนิดหน่อยค่ะจะได้ดื่มง่ายๆนะคะเรียบร้อยค่ะแล้วเราก็เติมน้ำแข็งนะคะให้เต็มแก้วพอเต็มแก้วเรียบร้อยทีนี้ค่ะเราก็เติมโซดาเนี่ยค่ะให้เต็มแก้วนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้ยโฟโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปนะคะเน่จะมาทำเป็นเมนูโซดาที่อร่อยมากๆเน่ก็จะมีตัวช่วยค่ะเน่ก็จะมาใช้ตัวไซรัปนะคะอันนี้เนี่ยเน่ใช้ไซรัปสยามมิสเฮิร์บของซินยอริต้าค่ะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีความมะกรูดตะไคร้โหระพานะคะทีนี้เน่ก็เลยจะใช้เขาเนี่ยค่ะมาช่วยสร้างรสชาติค่ะซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าเราสามารถใช้ไซรัปอะไรก็ได้นะแต่ว่าอันเนี้ยอยากให้มีความรู้สึกแบบมันดูเฮิร์บอย่างนั้นนะคะความสมุนไพรเนี่ยก็เหมือนเดิมค่ะเราก็ใส่ตัวหัวกระชายของเราเนี่ยค่ะใส่มาที่1 ออนครึ่งเหมือนเดิมนะคะเนี่ยเราทำเอาไว้ค่ะพอเราทำเอาไว้แล้วทีเนี้ยเราทำเป็นเมนูต่างๆได้เลยเน่จะมาใส่ตัวไซรัปสยามมิสเฮิร์บนะคะที่1 ออนค่ะอันนี้หัวปั๊มเขา 7.5 ml นะคะก็4 ปั๊มค่ะกดเลยพอเป็นเมนูนี้เราก็คือได้ความหวานจากไซรัปนี่แหละนะคะแล้วเน่ก็จะคนให้เข้ากันค่ะแล้วเราก็เติมโซดาลงไปนิดหน่อยค่ะนี่นะคะเติมไปนิดหน่อยคนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งค่ะใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วเราก็เติมโซดาให้เต็มแก้วค่ะโอเคค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้อีกเมนูหนึ่งค่ะที่เน่จะนำเสนอนะคะดีมากๆอร่อยมากๆค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นเมนูสมูทตี้โยเกิร์ตกระชายกันนะคะเมนูสุดท้ายที่เน่จะทำในคลิปนี้นะคะก็คือจะเป็นเมนูโยเกิร์ตสมูทตี้กระชายน้ำผึ้งนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเน่ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีเครื่องปั่นค่ะแล้วเน่ก็จะมีโยเกิร์ตนะคะใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะเน่จะใส่ตัวน้ำกระชายนะคะหัวกระชาย 100% เนี่ยแหละค่ะที่เราทำเอาไว้ค่ะมา2 ออนนะคะ2 ออนอันนี้ประมาณ1 ออนครึ่งแล้วก็อีกครึ่งออนที่เราใส่2 ออนเพราะว่าจะได้แบบว่าเข้มข้นนะคะเสร็จแล้วค่ะเน่จะใส่น้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งเนี่ยใส่มาที่1 ออนครึ่งเลยค่ะเพิ่มความหวานหน่อยนะคะ1 ออนครึ่งสุขภาพสุดๆใส่ไปเลยนะคะ1 ออนครึ่งค่ะต้องบอกว่าเน่ก็พยายามหาเมนูนะคะที่จะทำให้เราอะค่ะสามารถรู้สึกว่ากระชายเป็นมิตรกับเรานะคะดื่มได้ง่ายๆค่ะแล้วเราก็ใส่โยเกิร์ตนะคะรสธรรมชาติครึ่งถ้วยพอค่ะอันนี้พอดีเหลืออยู่ครึ่งถ้วยนะคะเน่ก็ใส่เลย
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมีความเพิ่มความหอมนะคะให้กับสมูทตี้ของเราเนี่ยก็เลยจะใส่สะระแหน่นะคะหรือว่าใบมิ้นท์เนี่ยลงไปปั่นด้วยค่ะเขาจะได้มีความรู้สึกว่าหอมสดชื่นขึ้นนะคะนี่ก็คือใส่ลงไปที่ประมาณสักเนี่ยค่ะประมาณ10 ใบแถวๆนี้นะคะก็ชอบมากชอบน้อยก็เด็ดใส่ได้เลยค่ะทีนี้นะคะเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปได้เลยค่ะน้ำแข็ง1 แก้วนะคะแล้วเราก็ปั่นเลยค่ะ25 วินาทีค่ะปั่นแล้วนะเรียบร้อยค่ะนี่โยเกิร์ตสมูทตี้กระชายของเรานะคะแล้วเราก็โกยลงมาเลยจ้าเสร็จแล้วนะคะแต่งแก้วกันนิดหน่อยเนาะเอาใบมิ้นท์วางเลยจ้าเราก็จะได้มาเป็นสมูทตี้โยเกิร์ตกระชายน้ำผึ้งนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้ได้เวลาชิมแล้วค่ะ5 สูตร 5 เมนูนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าเพราะว่าแต่ละเมนูเนี่ยรสชาติที่ได้เป็นยังไงบ้างทานได้ไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นตั้งแต่เมนูแรกนะคะกาแฟกระชายชิมเฮ้ยจริงๆเราทานได้นะคะเนี่ยอันนี้หวานไปนิดนึงด้วยสำหรับเน่นะแต่ว่าถ้าคนทานทั่วไปน่าจะดื่มสบายๆค่ะมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบกระชายนะมีความรู้สึกเหมือนแบบมันก็หอมๆแบบซ่าๆนิดๆอะค่ะหวานแล้วก็มีความเข้มของกาแฟทานได้อันนี้ได้ผ่านค่ะอเมริกาโน่กระชายน้ำผึ้งนะคะเดี๋ยวมาดูน้ำชากันบ้างค่ะชากระชายของเรามาเดี๋ยวเราจะได้เปิดเป็นกระชายคาเฟ่กระชายอันนี้ไม่ได้รู้สึกถึงความกระชายเลยนะคือมันจะเพราะว่ามันมีความเปรี้ยวของมะนาวเข้ามาช่วยค่ะแล้วหอมของชาจริงๆอันนี้ดื่มแบบสบายมากชานี้แบบดีดื่มง่ายเลยค่ะมาดูเป็นโซดากันบ้างโซดาอร่อยโซดาคือแบบว่าดื่มสบายๆเลยค่ะอันนี้ทำเป็นเมนูประจำร้านกาแฟกันได้เลยนะคะเนี่ยทำหัวกระชายน้ำกระชายไว้นะคะ 100% แบบนี้ค่ะยังไม่ได้ผสมน้ำอะไรเลยแล้วเราค่อยมาผสมเป็นเมนูต่างๆเนี่ยค่ะดีมากอันนี้เน่ใส่ความ herbal เขาเรียกว่าอะไรซิอามิสเฮิร์บนะคะของซิออริต้าลงไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความหวานความหอมของความมะกรูดสะระแหน่แล้วก็ตะไคร้นะคะเขาจะมาเข้ากับกระชายของเราหรือเปล่านะคะอันนี้อร่อยเลยอ่ะเฮ้ยจริงๆคือมันอาจจะด้วยความที่ว่าพอมันเป็นสมุนไพรที่มันเข้ากันหมดอะค่ะอร่อยอะวันนี้เน่แบบไม่ต้องกินกระชายแล้วนะคะเนี่ยไม่ต้องแบบคือหมายว่าธรรมดาตอนนี้จะดื่มวันละขวดวันนี้ไม่ต้องดื่มแล้วค่ะเพราะว่าชิมเยอะมากมาต่อไปสมูทตี้กันบ้างนะคะเมนูนี้มีความรู้สึกว่าแบบมันน่าจะดีอะจะบอกว่าไม่ได้รู้สึกว่าเรากินอะไรที่มันแบบที่มันไม่ใช่มันเหมือนกับแบบมันดื่มง่ายไปเลยค่ะมันก็คือเหมือนน้ำปั่นที่มีความโยเกิร์ตหวานๆนะคะแล้วก็มีกลิ่นของมิ้นท์เบาๆอะค่ะเนี่ยว่าด้วยความสะระแหน่เนี่ยคือเขามาช่วยทำให้แบบรู้สึกเหมือนแกงส้มแกงเรียงอะไรเงี้ยลงไปอะนะคะทานง่ายอันนี้เป็นสมูทตี้ที่แบบดีมากทำทานที่บ้านเลยค่ะช่วงนี้เราอยู่บ้านเนาะเราก็หาเมนูเนี่ยค่ะเนี่ยก็คือพยายามหาเมนูให้ค่ะว่าเราจะเอากระชายที่เขาว่าดีเนี่ยเอามาทำเมนูอะไรได้บ้างนะคะไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือไม่ว่าจะทำขายอะค่ะมาแชร์ให้นะคะจะได้มีสูตรทำให้มันหลากหลายอะค่ะไม่ใช่ว่าแบบมีแต่กระชายน้ำผึ้งมะนาวกระชายน้ำผึ้งมะนาวนะคะนี่ทำได้ต้องหลายอย่างอร่อยอันนี้อร่อยมากจริงใส่ผลไม้อะไรลงไปด้วยก็ได้นะคะทีนี้เน่ก็มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนตัวน้ำกระชายที่เหลือเนี่ยค่ะถ้าหากว่าเราไม่ได้แช่แข็งนะคะแช่เย็นเอาไว้ค่ะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะแล้วเราก็เอาไว้เนี่ยเผื่อทำทานทำขายทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะสกัดเราเก็บเอาไว้ได้นะคะแต่ถ้าอยากเก็บนานๆก็ทำอย่างที่เน่ทำเมื่อตอนต้นคลิปนะคะก็คือใส่แช่ฟรีซไปเลยค่ะพอเราจะใช้แล้วก็เอาออกมาทีละก้อนแบบนี้นะคะค่ะก็มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูกระชายคาเฟ่ของเรานะคะก็คือเรียกว่า5-6 เมนูสิเนาะตั้งแต่ใส่ขวดด้วยเมื่อกี้นะคะ
6 เมนูเรียบร้อยแล้วค่ะไปลองทำกันดูนะคะเราจะได้มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยอะค่ะคือไม่รู้แหละว่าจะต้านโควิดได้จริงไม่จริงหรือมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่งานวิจัยก็คือพูดถึงกันเยอะแล้วนะคะเห็นคุณหมอหลายๆท่านก็ออกมาพูดค่ะแต่อย่างน้อยค่ะก็ยังได้มาปรับความสมดุลฮอร์โมนนะคะมาช่วยเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆค่ะเรื่องท้องเรื่องไตเรื่องผมอะไรอย่างนี้นะคะจริงๆก็มีประโยชน์แล้วแหละนะเพราะฉะนั้นก็ลองทำดื่มกันดูค่ะให้มันมีหลากหลายเมนูแบบนี้นะคะได้มาแชร์ให้เราถ้าชอบไม่ชอบก็บอกกล่าวกันได้นะคะหรืออยากจะให้ได้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็บอกมาค่ะคอมเมนต์กันเข้ามานะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปมาอีกค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามค่ะเน่มาทำเป็นเมนูกระชายคาเฟ่เอาไว้ให้ดูทุกคนแล้วค่ะขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ